สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงรัตนกรคงหวังวันนี้หนูจะมาอ่านมานะมานี่ค่ะบทที่17เที่ยวชายทะเลผลิตผลจากไร่กำไรมากลุงจึงอยากให้บำเหน็จกันทั่วหน้าจึงจัดสรรแบ่งกำไรในอัตราต่างยินดีปรีดากันทุกคนเงินยังเหลือลุงว่าพาหลานเที่ยวดูทะเลน้ำเขียวเล่นสักหนคมนาคมดีมีรถยนต์ทุกแห่งหนไปได้สบายกะไรวีระว่าอยากพาเพื่อนไปด้วยลุงก็ช่วยรับรองดูแลให้เพชรมานะมานีและชูใจปิติก็ได้ไปเที่ยวด้วยกันป้าหาของฝากน้องให้พร้อมสับรถมารับเช้าวันเสาร์ไม่แปรผันออกแล่นฉิวลิ้วสู่ที่หมายพันต่างสุขสันต์ลุงหลานสำราญใจลุงชี้ให้หลานดูแนวภูเขากั้นเขตเรากับพม่าเป็นทิวใหญ่ยาวเป็นพืชดูสูงเด่นแลเห็นไกลเกือบสุดใต้ของประเทศเขตพรมแดงถึงประจวบคีรีขันธ์ตะวันบ่ายพบน้องชายป้าสะใภ้ใจดีแสนให้พักบ้านหลังใหญ่ไม่ขาดแคลนอยู่สบายเหมือนแม้นอยู่บ้านตนเป็นหมู่บ้านเรียงรายริมชายหาดดูสะอาดเรียบร้อยทุกแห่งหนเขาเลี้ยงชีพด้วยประมงกันทุกคนไม่มีใครขัดสนเพราะหมั่นเพลียเด็กตื่นเต้นเห็นทะเลช่างกว้างใหญ่อ้าวโค้งไกลเห็นเรือเกลื่อนเหมือนภาพเขียนนกนางนวลโผผินบินวนเวียนบ้างเห็นเหียนเป็นหมู่อยู่แสนไกลลุงพาหลานเดินเรียบเลาะริมหาดเคลื่อนสาดกระเด็นฟองละอองใสเก็บเปลือกหอยสีสวยฝากใครๆบ้างวิ่งไล่ปูล้มทับกันเด็กว่าน้ำทะเลรสเค็มเกลือยังกับเกลือเจือปนในน้ำนั้นลูกตึงเล่านิทานดึกดำบรรพ์เทวดาสาปสำเค็ญระคนมีภูเขาหลายลูกคนถูกสาปเพราะใจบาปหยาบคายร้ายสับสนแบ่งดินแดนเป็นทวีปทั่วสกลทั้งผู้คนผิวพรรณต่างกันไปแล้วลุงพาหลานลงอาบน้ำเล่นที่ว่ายน้ำไม่เป็นเล่นใกล้ๆบ้างดำผุดดำว่ายสบายใจเป็นครูใหญ่จึงกลับบ้านกินข้าวปลาได้ลิ้มลองของทะเลกุ้งปูหอยแสนอร่อยรสเลิศเป็นนักหนากินเสร็จช่วยเก็บกวาดสะอาดตาแล้วลงนั่งสนทนาที่หาดทรายแสงจันทร์ผ่องส่องพื้นทะเลกว้าง
ดูเวิ้งวาดูเวิ้งว้างดูเวิ้งว้างห่างไกลจนใจหายเรือหาปลาแลลิบอยู่เรียงรายมองคล้ายดวงประทีปประดับทะเลลุงเล่าว่าเรือหาปลาเวลากลับมากมายเหมือนกองทัพใช้แสงเสปลาติดโป๊ะแห่อวนเอามาเทเป็นสินค้าส่งเร่ขายทั่วไทยวันรุ่งขึ้นถึงเวลาจะลาจากเจ้าของบ้านมีของฝากถุงใหญ่ๆทั้งปลาหมึกกุ้งแห้งแบ่งให้ไปลุงขอบใจชวนหลานกล่าวคำลาแล้วขึ้นรถกลับถึงบ้านเวลาบ่ายลุงส่งหลานทุกรายแสนหันษาทั้งพ่อแม่ย่ายายต่างปรีดาได้กุ้งปลาเป็นของฝากมากทุกคนเด็กๆต่างเล่าเรื่องไปเที่ยวเตร่ชายทะเลแสนสุขทุกแห่งหนต่างขอบคุณน้ำใจลุงเหลือล้นขอให้ผลผลิตทุกปีแบบฝึกอ่านคำที่สะกดด้วยพอปอตัวสะกดในแม่กบได้ไม่ตรงแม่ชีพทับศัพท์ซับภาพบาปสาบปะทีปรูปสรุปทวีปทูปฝึกอ่านคำที่มีตัวรอหันษาจัดสรรศัพท์ดึกดำบรรพ์ผิวพรรณสาบสันฝึกอ่านคำที่ใช้ไม้ตรีโป๊ะโต๊ะปี๊บจ๊ะตุ๊กตากระตากระโต๊กร้องเจี๊ยกน้ำมันก๊าซฝึกอ่านผิวพรรณจัดสรรแปรผันขาดแคลนดินแดนแซงเสสุขสันต์สอดคล้องแปลบปราบแพรวพราวโหดเหี้ยมขัดสนแววไวไล่เลี่ยอิ่มเอิบเติบโตยืนยันชัดเจนนัดหมายเพิ่มพูนเพลิดเพลินเชื่อถือยึดมั่นสอบถามบาดแผลยากเข็นเปลี่ยนแปลงเกียรติค้านฝึกฝนชื่นชมเกี่ยวข้องแม่นยำกวดขันร่าเริงพักแรมกว้างขวางฟุ่มเฟือยไต่ถามไกลเกลี่ยน้ำกระเซ็นเป็นละอองเจ้าของบ้านผ่านพรมแดนขาดแคลนเงินเดินเที่ยวเตร่ชาวประมงน้ำเค็มใช้อวนจับปลาในโป๊ะลมพัดน้ำทะเลเป็นคลื่นใหญ่ซัดชายฝั่งดังน่ากลัวลูกเสือได้รับเหรียญกล้าหาญเป็นบำเหน็จความชอบทะเลกว้างใหญ่ดูเวิ้งว้างน่ากลัวมนุษย์สมัยดึกดำบรรพ์ใช้หินทำอาวุธขอบคุณค่ะ